เกาะเชจูเป็นเกาะภูเขาไฟอันสวยงามตั้งอยู่ห่างจากชายฝั่งตอนใต้ของเกาหลีใต้ประมาณ 90 กิโลเมตรซึ่งได้รับขนานนามว่าเป็นเกาะแห่งเทพเจ้าเป็นที่ตั้งของแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอันงดงามมากมายไม่ว่าจะเป็นน้ำตกชอนจิยอนที่อยู่ตามแนวชายฝั่งป่าบีจารินเต็มไปด้วยต้นไม้โบราณที่สูงถึง 25 เมตรยอดเขาซองซานอินจุนบงเป็นภูเขาไฟโบราณที่มีทิวทัศน์อันงดงามตระการตาซอฟจิโกจิเป็นเนินเขาที่สูงขึ้นจากที่ราบทางฝั่งตะวันออกของเกาะส่วนที่จูซังจอนแดเป็นแนวหินรูปร่างแปลกตาที่เกิดจากลาวาไหลลงสู่ทะเลตื่นตาตื่นใจไปกับศิลปะลวงตาที่ Trick Art Gallery และย้อนวัยเด็กที่พิพิธภัณฑ์ตุ๊กตาหมี Teddy Bear Museum นอกจากนี้คุณยังสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับแมลงได้ที่พิพิธภัณฑ์ผีเสื้อเกาะเชจูเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่งดงามที่สุดของเกาหลีใต้และเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ของธรรมชาติอันมากมาย